สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปาจะมาพาทำบ้านตุ๊กตาโพนี่นะคะจากกล่องไปรษณีย์ใครชอบช็อปออนไลน์มีกล่องไปรษณีย์เหลือๆเอามา DIY เป็นบ้านตุ๊กตาให้เด็กๆเล่นได้นะคะตกแต่งด้วยกระดาษสีแผ่น EVA Foam และดินเกาหลีค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย